ซึ่งเราผมขอต้อนรับสู่เปิดจอรอรีแล้วเราอยู่กับอรุณรุ่ง EP ที่5นะครับผมก็เป็นหวัดอีกแล้วทุกคนดูแลสุขภาพนะครับผมส่วนผมดูแลไม่ทันแล้วก็อาจจะมีเสียงแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาดูกันดีกว่าว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็รีแคปกันตอนท้ายนะครับผมไป let's go รู้ใช่ไหมว่าเมื่อกี้พูดอะไรออกไป คุณพบทีพบ ไว้ยังไง มีอะไรเลยกระหม่อมรู้ใช่ไหมเมื่อกี้พูดอะไรออกมากระหม่อมแค่พูดความจริง ทุกวันนี้เศรษฐกิจตกต่ำประชาชนเดือดร้อน แต่พวกชนชั้นสูง ไม่มีใครทำอะไรเลยทุกคนก็พยายามจะช่วยประเทศดีเหมือนกันแหละนั่นมันในมุมของฝ่าบาทแต่ในมุมของกระหม่อมมันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ไม่ใช่ร้อยประชาชนอดตายพูดนะพบรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดมีคนเขาไม่ได้ยินเขาอาจจะเข้าใจคุณผิดได้ คุณอาจจะตกอยู่ในอันตรายนะ ว้ายเฮ้ยฮู้พอบาทก็ห่วงก็วมแล้ว แค่ในฐานะเพื่อนร่วมงาน แอป จริงสิกระหม่อมยังไม่ได้หมายกำหนดการของพวกเจ้านายที่จะมาร่วมงานเลยว่าประทับอยู่ที่ไหนบ้างกระหม่อมจะได้จัดเตรียมการคุ้มครอง แล้วเสียงอ่อนลงมาทันทีเลย คุณบอกคุณแล้วนะว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ เราควรจะรู้สึกยังไงเรากับยิ้มปะมันต้องยิ้มเป็นตอนความรู้สึกพบสิเนาะเขาปิดไม่มิดหรอกพบดีใจไว้ได้เลย แรงปิดได้ไหมเพคะ อ้าวพบคุณจันทรมางานชมสวนด้วยเหรอคะ เพคะดิฉันอยากจะมาทำข่าวแล้วเพคะ ก็เลยขอให้กบเขาพามา เออ I know ไป พบฝากพี่ทินด้วยนะ อู้ถือไปถือตลอดไปหรือเปล่าไปไหนอ่ะ ไปใส่อ่ะ พากระหม่อมมาที่นี่มีอะไรหรือกระหม่อมคุณอยากได้อะไรล่ะ อ้าย ทำผ้าเลยนะคุณ ก็ถาม ก็ฝ่าบาทบอกว่า ใช่ จะให้สิ่งที่กระหม่อมอยากได้ใช่นี่นะฮะ โดนพ่อล่อซื้อด้วยปะเนี่ย หรือว่าวางแผน หมา มาย แล้ว กำหนดการเสด็จของเจ้านายทุกพระองค์ในวันงานสมโภชทำไมฝ่าบาททรงเปลี่ยนพระทัยก็คุณบอกว่าจะเอาไปวางกำลังคุ้มกันนี่แล้วคุณได้ไปแล้วก็จะได้จบเลิกตามยุ่งตามกวนประสาทกันได้ละ โอเค แผนของพ่อล้วนๆ รู้แหละ ฉันว่าพบทีรู้ ถึงจะไม่รู้แต่ก็สงสัยอะ ไอ้พ่อ มันใช่ชัด ท่านชายฉัด พ่อยังจำฉันได้อ่ะนึกว่าจะลืมฉันซะแล้วเป็นแม่ร้อยเอกแล้วนี่นึกว่าจะเป็นวัวลุงตีน บุญคุณของเจ้านายทุกพระองค์บ่าวไม่เคยลืมเลยค่ะ ไม่เคยลืมแล้วทำไมไอ้พบลูกแกไม่คิดชั่วช้านี่นะคุณเจ้านายไม่คิดทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของคนอย่างฉัน หมายความว่ายังไงเพคะเขาไม่ทำอะไรเหรอเพคะ นี่ก็มาถามนี่ไอ้พบ ทรงทราบเรื่องพบกับท่านชายทิพย์แล้วเหรอเพคะ โอ้ no ฮะไอ้พบกับทินเหรอ
ป่าพยายามจะห้ามลูกแล้ว ไม่ ท่านชายทิมอย่าไปทำให้ท่านชายทิมสงเสริมเสีย ไอ้พบมันทำอะไรทีม เขาไม่รู้ห้ามพูด ไอ้พบมันทำอะไรทีมไอ้พบมันทำอะไรทีม เจ๊ คืนนี้มันแอบไปหาทีมใช่ไหมมันทำอะไรทีมมันทำอะไรมันทำอะไรกันแกบอกทีมจะทำอะไรแม่ผม เออ แม่แม่ โอ้ยเชี่ยเกี่ยวไปแล้ว แม่ ได้จัดการเรื่องที่พ่อบอกไปใช่ไหม พี่ครับ กำหนดการหลอก ล้มล้างอย่างที่เราคิด วันนั้นจะเป็นวันชี้ชะตาพวกมัน แต่บอก เรื่องที่ไอ้พบจะคิดการใหญ่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ทุกคนไม่ต้องกังวลแล้วนะพี่คะลูกจัดการเรียบร้อยแกรู้เรื่องนี้ได้ยังไงฮะแกจัดการอะไรลูกได้ยินท่านพ่อคุยกับไอ้ทีนลูกก็เลยไปขู่ไอ้นวลมันสลบเลยท่านพ่อต่อไปนี้มันคงไม่แกพูดอะไรไปบ้างเนี่ยฮะก็ยังไม่ทันพูดอะไร มันก็สลบไปซะก่อนเลยค่ะพี่ชัดมึงไม่พายแนวทางนานแล้วนี่ขยันทำแต่เรื่องโง่ๆเนี่ยท่านพ่อตีลูกทำไมอ่ะลูกแค่อยากช่วยยังแกเนี่ยนะอยู่เฉยๆแล้วเลิกทำเรื่องวุ่นวายยังเป็นบุญกับพวกฉันมากกว่าท่านพวกนั้นมันไหวตัวทันนะแผนที่วางไว้มันพังหมดเลยฉันจะสงสัยแล้วนะว่าแกเป็นลูกฉันจริงๆหรือเปล่ามันไม่มีใครเอาลูกควายสลับกับลูกคนมันถึงได้โง่ขนาดนี้เนี่ยไปเลย อันนี้ก็ ไปไกลเลย ก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร ไป โอ้ my god อันนี้ก็แรงอยู่ พี่ชาติท่านพ่อกำลังปิ้วพี่อย่าไปโกรธท่านพ่อเลยนะมันง่ายของฉันไม่กล้าไปโกรธใครได้อะพี่โง่ควายไม่สมกับเป็นลูกท่านพ่อ แต่พี่ก็ไม่ควรไปทำร้ายนวลแบบนั้น แค่เรื่องมันจะยิ่งไปกันใหญ่อะพี่นี่แกจะมาซ้ำเติมฉันเหรอฮะใช่สิไม่ใช่แกนี่พี่ชอบอะไรก็ผิด แต่เล็กจนโตฉันไม่ได้เรื่องสักอย่างเรียนก็ไม่ดีอ่ะสู้ใครก็ไม่ได้ ไม่มีทางทำให้เย็นลงเลยอะกอดไหม รู้ไหมว่าฉันอิจฉาแกแค่ไหนที่ท่านพ่อรักแต่แกชมก็ชมแต่แกส่วนฉันแบบเรื่องสักอย่างพี่ชัดพี่คิดแบบนี้ พี่อย่าคิดแบบนี้นะพี่ชัดอย่าคิดแบบนี้นะพี่ก็เป็นลูกท่านพ่อเหมือนกัน ท่านพ่อรักพี่นะท่านพ่อรักพี่ชัดไม่จริงพี่ชัดท่านพ่อรักพี่ชัด กลัวชัดฆ่าตัวตายมากนั่นแหละ ไม่รู้มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะต้องจากกอดอะเพราะมันไม่มีใครข้างเขาจริงๆอะ เข้าใจไหมพี่ท่านพ่อรักพี่ฉันรักพี่ทุกคนในบ้านรักพี่พวกเราทุกคนรักพี่นะ แค่นี้เลยอะที่เขาต้องการจริงๆอะเขาพูดตรงๆเนาะ เข้าใจไหม โอ้ย ถ้าไม่หยุดร้องจะไปบอกใครสิเนี่ย เขาก็เด็กคนหนึ่งอะแก เก่งวะ
เขาก็เด็กคนหนึ่งจริงๆอ่ะเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรในใจเขาอ่ะ คนไข้มีโรคหัวใจอยู่เดิม พอมีเรื่องตกใจรุนแรงทำให้หัวใจทำงานหนักเกินไป ซึ่งอันตรายมากครับหมอขอแนะนำให้คนไข้เนี่ย พักผ่อนให้มากๆและอย่าให้มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจ พวกมึงบ้าเลยนะฮะอะไรก็ โอ้ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครอ่ะรู้เปล่า ท่านชายชัดนอนครับ เว้ยครับอ่ะอยู่กับครับ เชี่ย ไอ้หมอไอ้ขี้ข้าไม่เป็นยาของกูอ่ะกระหม่อมทำอะไรกระหม่อมตั้งใจจะมาช่วยฝ่าบาทต่างหากแล้วนี่พวกคุณยืนทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยขอโทษครับเชิญครับ โอ้ยมันแบบเมื่อกี้เพิ่งสงสารชัดทอนมาแล้วมันเจอนี่อีกแสบจริง เห็นไหมว่ากระหม่อมมาช่วยฝ่าบาทจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อจากเนี้ยฝ่าบาทต้องทำตัวดีๆนะครับ ๆโอ้ยแต่น้องก็น่าสงสารอยู่นะ แต่ก็เข้าใจพบแหละ แล้วอย่ามาวุ่นวายกับแม่ของกระหม่อมอีก เชียแล้วดูหน้า เฮ้ย เชื่อมันหลายอารมณ์มากเลยอ่ะ แต่ก็ชอบหน้าใครนะพบอ่ะ ที่แบบได้แก้แค้นเรามันสะใจอ่ะ เหมือนแบบตอนนี้กูถือไพ่เหนือกว่าอะไรเงี้ยแต่ชัดทอนเมื่อกี้มันน่าสงสารไง ตอนนี้ก็สงสารเขาอยู่ ท่านชายที่ เชี่ยแต่ละเรื่องวันนี้คือเซอร์ไพรส์หมดเลย ฉันอยากมาขอโทษ ฉันขอโทษแทนพี่ชายฉันด้วยนะนวลฉันขอโทษจริงๆเลย ท่านชายอย่าไว้บาปไปค่ะเราจะอายุสั้น พี่ชัดเขาได้พูดอะไรกับนวลบ้าง ท่านชายชัด บอกว่าพบมันจะทำให้ท่านชายทินเสื่อมเสียท่านชายชัดรู้เรื่องแล้วหรือไม่คะ เปล่าไม่ใช่ มาสืบปะนี่ แล้วนอกจากเรื่องฉันกับพบแล้ว เขาได้พูดถึงด้านอื่นบ้างไหม มาสืบแล้วล้วนเลยอ่ะ อย่างเช่นเรื่องงานของพบหรือว่าเขามีแผนการจะทำอะไร เขาได้พูดบ้างไหม ไม่นะเพคะท่านชายเพคะต่อไปบ่าวจะห้ามลูกบ่าวจะไม่ให้มันไปวุ่นวายกับท่านชายอีกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะความผิดของลูกบ่าว มันไม่สำนึกถึงบุญคุณที่เจ้านายมีให้มันกลับกล้าที่จะทำให้ท่านชายเสื่อมเสีย ผมไม่ผิด ไม่จริงเลยค่ะไม่จริงพบมันเป็นคนผิดมันดินฟ้าหนึ่งต่
เขาพยายามจะออกห่างฉันแล้วนวลเขาพยายามแล้ว ฉันเองที่เป็นคนดึงเขากลับเข้ามาแล้วก็เป็นฉันเองนี่แหละที่เป็นคนทิ้งเขาไป โอ้ย นวลฉันทำให้นวลกับผมต้องออกจากวังฉันทำให้นวลกับผมต้องลำบากนวลฉันขอโทษ ท่านชาย ฉันขอโทษ ทูลหัวของบ่าวทูลหัวของบ่าวอย่ากลับแบบนี้กันนะ เธอรู้ไหมว่า ตอนที่ฉันเห็นว่าพบเขาได้เป็นถึงร้อยเอกฉันดีใจมาก ฉันดีใจมากๆที่พบเขายังเป็นคนเก่งเหมือนเดิมยิ่งฉันรู้ว่าหลังจากที่ออกจากวังไป เขาต้องลำบากมากแค่ไหน ฉันยิ่งเอาใจช่วยในความสู้และความพยายามของเขา วันนี้เขาเป็นถึงนายทหารอนาคตไกลแล้วนวลฉันจะไม่มีวันทำให้เขาเสื่อมเสีย ฉันจะไม่มีวันทำให้เขาต้องเสียอนาคตเพราะฉัน โอ้ยไม่ได้ ฉันมีวันนั้นไหมวันนั้นที่เราจะได้รักกันอาจดูมันไกลแสนไกลจนมองไม่เจอปลายทางก็ยังไม่เปลี่ยนหัวใจเมื่อดวงตะวันยังได้พบเพื่อนดินยามรุ่งสางต่อให้เป็นเพียงเวลาไม่นาน เจ้านายองค์สำคัญอยู่ในที่ปลอดภัยกันหมดแล้วใช่ไหม ไอ้ครับ สายผมรายงานว่า ถ้าพวกมันจะลงมือ น่าจะให้คนมาคุมตัวเจ้านายไว้ก่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง คนที่นำกำลังมาน่าจะเป็นคนสนิทของกิตติร้อยเอกภพที ถ้ามันเข้ามา ยิงทิ้งให้หมดเลย พ่อไม่ได้บอกลูกแบบนี้ท่านพ่อบอกลูกว่าถ้าเกิดพ่อไม่สนใจเขาท่านพ่อจัดการเขาออกไปแล้วพ่อจะช่วยเขา ถ้ามันกล้าทำพ่อก็ต้องฆ่าทิดลูกห้ามใจอ่อนเด็ดขาด รอดูเลยน้องก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพบอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยใช่ปะโอ้ย ที่หมายแล้วให้สายรายงานมาด้วย ขอโทษนะครับ เห็นร้อยเอกผมทีไหมครับ ร้อยเอกภพทีได้นำกำลังทหารออกไปแล้วนะครับ ออกไปแล้วเหรอ ครับ ทันบอโอ้ยเชี่ย ถ้ามันเข้ามา โอ้ย ไม่ต้องย้ำโอ้ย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 ผมก็วิ่งมาเลยแล้วเนี่ย
อ้ยดูหน้าเขาเป็นห่วง ฝ่าบาทเป็นอะไรบ้างไหมกระหม่อม ดูทนนี่ขึ้นรถไปกับทหารพวกนั้นเหรอ นายทหารพวกนั้น เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็เดินทางกลับค่ายทหารเลยกระหม่อม ก็ที่เขาบอกว่าจะวางกำลังคุ้มกันพวกเจ้านายที่โรงละครเป็นที่ทำเหรอ เรื่องคุ้มครองเจ้านาย ทางสายข้าราชการพลเรือนเห็นตรงกันว่า อย่าลงมือวันนี้เด็ดขาดให้เลื่อนไปก่อน มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมงานไม่งั้นอาจน้องไม่ได้ ผมจะสั่งให้ทุกคนยกเลิกแผนการ โอเค แล้วคนที่มีพิรุธที่สุดคือ ลูกชายของตัวเองค่ะ ถ้างั้นก็จบแล้วแหละ รอซื้อลูกตัวเองวะเนี่ย กระหม่อมส่งต่อให้หน่วยงานทหารรักษาพระองค์แล้วกระหม่อม โอ้ ไม่สบายมันหนีนี่นะ มันคอขาดบาดตายเนาะเขาใจะโอ้ยดูโอ้ยกลัวมันกลางแจ้งเกิน ตายหาซะจริง เชี่ยโดนใครวะ เชี่ยหมอไปหาหมอด่วน เชี่ยไม่ต้องห่วงแล้วดูห่วงตัวเองก่อน เป็นยังไงบ้างครับหมอ คนไข้ปลอดภัยนะครับกระสุนเฉียวที่แขนไม่ได้ฝังในหมอทำแต่ห้ามเลือดให้เรียบร้อย และที่หมดสติไปตอนแรกก็อาจจะเป็นเพราะว่าตกใจแล้วก็อาจจะอ่อนแรงจากความเครียดครับ อ่าฮะ เดี๋ยวหมอขอตัวนะครับ ขอบคุณครับฝ่าบาทกระหม่อมอยู่นี่แล้วกระหม่อมอยู่ตรงนี้กระหม่อมอยู่นี่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปพบของฝ่าบาทอยู่ที่นี่แล้ว โอ้ย แล้วมันจะไม่จากไปไหนอีก โอ้ยกูกลัวทุกครั้งที่เขาสกิดชิปกันเลยว่าจะมีใครมาเจอหรือเปล่า อุตาน ๆพ่อไปค่ะว่าไม่จำเป็นต้องไปถึงขนาดแจ้งความหรอกเดี๋ยวไปทีว่ากลับมามันจะแค่เมาเหล้าอยู่เทนกรไม่ใช่คนเหลวไหลอย่างแกที่จะหายหัวหรือเมาเหล้าไปกลับบ้านเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเทนกรแน่ๆ พบมาปะเออ คุณกลับไปเถอะผมไม่เป็นไรแล้วท่านนครมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อย่า พ่อทำอะไรลูกท่านพ่อทำอะไรลูกท่านพ่ออย่าท่านพ่อท่านพ่ออย่าท่านพ่ออย่าท่านพ่อ ท่านชายก็ลองถามท่านชายฉักดูสิว่าใครกันแน่ที่ทำร้ายท่านชายทิม ไอ้พวกอุบาทท่านเรื่องอะไรเนี่ย เมื่อวานมีคนรอบหนึ่งหรอท่านชายทิมเห็นก็เลยมาขวางทางตัวช่วยชีวิตกระหม่อมเอาไว้ แกเหรอฮะ
กันเชียวหรือ ไอ้พวกมันโกหกมันพ่ออย่าไปเชื่อมันถึงขนาดนี้เราจะปฏิเสธอีกสมแล้วที่เป็นท่านชายชาติทั้งไม่เอาไหนทั้งขี้ขลาดพ่อไปชี้ข้า นี่มันอะไรกันเคยอยู่เคยโตมาด้วยกันแท้ ก่อนมาขอประทานอภัยที่ทำให้พระองค์หญิงต้องตกพระทัยกำลังทูลลาไปค่ะ โชคดีที่ฝ่ายเราไม่ก่อการในงานสมโภชไม่อย่างนั้นคงเกิดการนองเลือดขึ้นเป็นแน่ แต่เราจะปล่อยเรื่องนี้ไว้นานไม่ได้นะคะ ยิ่งปล่อยไว้เนิ่นนาน ฝ่ายนั้นก็ยิ่งไหวตัวทัน ผมว่าเราอย่ารีบร้อนค่อยๆคิดค่อยๆทำจะดีกว่าไหม เรายังต้องการข้อมูลจากทุกสาย โดยเฉพาะจากทางคุณพบทีอย่าถอยห่างจากท่านชายธินกร หมายกำหนดการจากราชเลขาคนนี้มีประโยชน์กับเรา แต่งานสมโภชจบแล้ว ผมและท่านชายทินคงไม่ได้เกี่ยวข้องกันอีก เรื่องหนทางใกล้ชิดราชเลขา เดี๋ยวผมจัดการให้เอง ขอเวลาสักเดือน ผมจะหาเรื่องส่งตัวคุณ เข้าไปนั่งร่วมงานกับท่านชายธินกร ถึงในกระทรวงวังอีกครั้ง คือ เดี๋ยวก็จะมาด่าดุกันอีกว่าแบบคุณมาล้วงความลับผมเหรอ กลุ้มใจที่ต้องลงความลับจากท่านชายเทคนิคใช่ไหม วันงานสมโภชท่านชายชาติรอบยิงผม ฮะ แล้วคุณเป็นอะไรไหม ท่านชายทินเข้ามาช่วยผมเขาเอาตัวมาบังกระสุนแทนผมจันทรเขาปกป้องผมแต่ตอนนี้ผมต้องมาหลอกใช้เขา มันก็จริงอะเนาะ ฉันรู้นะ ว่าคุณกับท่านชายทิมผูกพันกันมาก จันทรท่านชายทินมีบุญคุณกับผมท่วมหัวเขาไม่เคยหย่าผมเลยก็ผมไปที่ฆ่าแต่กลับทำให้ผมเติบโตอยู่ในวังนั้นและอย่างมีความสุขก็เพราะน้ำใจของเขาแล้วผมตอบแทนเขาด้วยอะไร การทรยศหักหลังใช้เขาเป็นเครื่องมือ เชี่ยเอ้ย พบฟังนะ ฉันเข้าใจว่าคุณลำบากใจ แต่สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เรากำลังทำเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ทำเพื่อสิทธิทำเพื่อเสรีภาพของประชาชนทุกคน ไม่เอาแล้ว เอาอย่างนี้ เรื่องหมายกำหนดการของเจ้านาย ฉันจะให้สายข่าวของฉันช่วยหายแบงถ้าเราหามาได้ ก็ไม่ต้องเอาข้อมูลจากท่านชายทิน แต่ถ้าฉันหาไม่ได้ ก็คงต้องพึ่งคุณ ถ้าท่านรู้ว่าพ่อมันจะทำอะไรท่านต้องเกลียดผมมากแน่ๆ ผมเป็นคนพูดเองนะ ว่าท่านชายทินท่านไม่เคยเหยียดหยามใคร คนที่มีหัวคิดกว้างไกลแบบนี้ ฉันเชื่อนะว่าถ้าถึงวันนั้น เข
เขาคงเข้าใจ แล้วก็ให้อภัยคุณ แต่ตัวเขาอะตัวภพเองเขาไม่ให้อภัยตัวเองหรอก รวบรวมจดหมายเหตุงานสมโภช กระหม่อมพากองทัพส่งกระหม่อมมาร่วมจัดทำกับสำนักราชเลขาเพื่อให้จดหมายเหตุฉบับนี้ถูกต้องครบถ้วนที่สุดแผลเป็นยังไงบ้างกระหม่อม ดีขึ้นมากแล้วล่ะ แค่เดือนเดียว น่าจะยังไม่หายดีนะกระหม่อมแล้วเจ้านายหลายพระองค์คงประทับอยู่ที่หัวหินไม่ใช่หรืองานคงไม่เร่งร้อนกำลังฝ่าบาทน่าจะพักอีกสักหน่อย ถึงท่านไม่ประทับอยู่ที่พระนคร แต่งานเอกสารจากกระทรวงต่างๆก็ยังต้องจัดเตรียม นั่นสินะแล้วนี่ท่านมีกำหนดจะเสด็จออกเมื่อไหร่กันล่ะหรือว่าท่านจะประทับอยู่ที่วังไกลกังวลอย่างยาว คุณจะอยากรู้กันทำไม หากทราบกำหนดที่ชัดเจนกระหม่อมจะได้เร่งทำจดหมายเหตุส่วนนี้ของท่านเสด็จก่อนจะได้ไม่เป็นการรบกวนเวลาถวายงานฝ่าบาทด้วย ร้อยเอกพบที ไม่ทราบมีราชการอะไรถึงต้องมาที่นี่ ท่านชายเทียนกับกระหม่อมไม่ใช่คนอื่นไกลต่อให้ไม่มีงานราชการ ก็อาจจะมาเพราะความคิดถึง ก็ไอ้พวกที่ถูกกองทัพส่งตัวมาให้ช่วยรวบรวมจดหมายเหตุงานสมโภชในครั้งที่พ่อ นางนี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะกับพ่อตานี่นะห้ามจบนะจบเหรอ โอ้ยไม่เอา กลับไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับไป คุณกลับไปทำไมผมถึงหนีคุณไม่พ้นไปทีอ่ะ ตอนนี้คุณกลับมาแบบนี้คุณจะให้ผมทำยังไง คุณจะให้ผมลืมคุณได้ยังไง โอ้ย มีสายรายงานมาว่าทหารฝั่งเราโดนจับไป2 นายรายชื่อผู้เข้าร่วมกระบวนการต้องหลุดแน่ เราคงต้องลงมือเปลี่ยนแปลงประเทศเร็วๆนี้ หนีเหรอ ทุกคนหยุดเลิกมี hidden agenda ได้ไหม รักกันได้ไหม พอแล้ว โอ้ย มันจะมีวันนั้นไหมวันที่ทั้งสองคนจะได้รักกันกูเริ่มเข้าใจเนื้อเพลงละว่ามันหมายความว่าอย่างนี้นี่เองมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยมันเป็นเรื่องไปมาๆของแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นก็มีเรื่องเดี๋ยวคนนี้ก็มีเรื่องเหมือนจะดีเดี๋ยวก็มีเรื่องอีกโอ้ยกูไม่ต้องรักกันแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะกูยอมแพ้เองจบที่เราเบาที่สุดเหนื่อยแล้วเด้อเว้ยโอ้ยขอลองเถอะแต่ละท่านแต่ละองค์ซึ่ง EP นี้จริงๆมันมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากๆเลยนะมันแบบเฮ้ยไม่เกิดเรื่องอะไรอย่างนี้วะหรือว่าแบบเอ้าเดี๋ยวคนนี้ไปเจอคนนี้ไม่คิดว่านี้จะเกิดขึ้นหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันใน EP นี้แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆประเด็นที่น่าจะได้พูดถึงเยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันก่อนนะทุกคนว่ามีเรื่องไหนที่อยากพูดถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าใน EP นี้ก็ยังมีอีกหลายจุดที่เป็นดีเทลเล็กๆที่ชอบเหมือนกันพูดอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาไล่รีแคปกันว่าเป็นยังไงแต่อย่างแรกเดี๋ยวขอพูดถึงนี้ก่อนว่าธินกรไม่มีวันที่จะลืมภพทีได้หรอกไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอันนี้คือพูดมาหลาย EP แล้วเนาะคือมันพูดมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่า EP นี้เนี่ยมันเหมือนเขาก็จะมาเน้นย้ำอีกทีนึงให้เราได้รู้สึกว่าแบบยังไงเขาก็ไม่กลับไปรีเทิร์นหรอกอะไรประมาณนั้นแหละแต่เรารู้สึกว่าแบบมันออกตลอดอยู่แล้วอย่างอันแรกอะที่แบบคุยกันเรื่องเป็นห่วงพอพูดไปก็เป็นห่วงเขาแหละว่าแบบถ้าใครมาได้ยินจะเป็นยังไงเลยมันออกมาชัดเจน
คือเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขยี้กันในบางจุดที่มันเกิดขึ้นว่าหลายๆจุดที่เราเห็นมันมีจุดไหนบ้างแต่ความลับใน EP เนี้ยมันเยอะเกินเนาะของแต่ละคนอันนี้ขอพูดให้มันจบไปทีเดียวเลยก็แล้วกันแบบว่าอย่างแรกเนี่ยพอฝั่งพ่อเนี่ยพอจะจับแล้วว่าใครนะที่กำลังจะเป็นฟิลกบฏอะไรอย่างเงี้ยก็มาวางแผนเอาลูกชายเข้าไปจัดการวางแผนตะล่อมกันอีกเดี๋ยวฝั่งหัวก้าวหน้าก็โอเคเหมือนจะจับจุดได้ไม่ลงละแต่ก็ไม่หยุดก็เริ่มเอาอีกละเดี๋ยวไปเอาความลับของต่างท่านชายธินกรมามันก็คงจะได้รักกันแหละแต่ละคนก็คือยืมมือกันทั้งนั้นกูเป็นภพทีกูบอกกูลาออกกูไปใช้ชีวิตตัวเองดีกว่าจบธินกรก็เลิกเป็นเจ้าเป็นนายแล้วก็ไปใช้ชีวิตเถอะโดนยืมมือกันหมดตอนเนี้ยคนอื่นนี่คือมาประชุมกันอย่างเดียวบอสแต่คนที่ทำงานคือกูฝั่งหัวก้าวหน้าเนี่ยธินกรก็โดนพ่อเนาะพ่อกลุ่มบางเหียนอยู่แต่อันแรกเนี่ยคือซีนนี้เรารู้สึกว่าชอบเหมือนกันคือซีนที่ท่านชายธินกรเอาหมายกำหนดการมาให้นี่ชอบตรงที่ภพทีคือเขาไม่ได้แบบว่าดีใจที่แบบเหมือนแบบท่านเปลี่ยนฝั่งแล้วหรออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาคิดขึ้นมาก่อนอย่างแรกมันคือความรู้สึกที่แบบว่ามันแปลกๆทำไมเขาถึงต้องมาให้อะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ไว้วางใจขนาดนั้นก็เห็นไหวพริบของภพทีได้ชัดเจนเนาะว่าแบบถึงเขาจะรักคนนี้จริงๆแต่เมื่อมันเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยคอขาดบาดตายมากๆเขาก็ใช้สติของเขาอยู่เหมือนกันอันนี้ก็ชอบต่อมาเนี่ยเรื่องของท่านชายฉัตรเนาะเรื่องแรกเลยเนี่ยผมพูดตรงๆนะว่าผมกลัวท่านชายฉัตรคิวตัวเองมากเพราะว่าทุกอย่างที่มันออกมาใน EP ก่อนหน้านี้มันจะไม่ได้รู้สึกขนาดนี้เราแค่จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่เอาไหนพ่อไม่รักหรือว่าแบบเพราะว่าเป็นคนไม่เก่งไม่ได้เก่งเท่ากับน้องชายของตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นหรือว่าเป็นคนที่เลอะๆเทะๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะแต่ว่าพอใน EP นี้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันอยู่ลึกๆภายในจิตใจของท่านชายฉัตรมันคือการต้องการถูกยอมรับแล้วเขาพยายามจะทำทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขาสามารถช่วยเหลือได้แต่เขาไม่เคยได้มาอยู่ในวงจรของคุณพ่อเลยด้วยซ้ำที่จะทำให้ได้รู้ว่าลูกจะทำอะไร next step ของลูกชายคนนี้อย่างท่านชายฉัตรเนี่ยจะทำอะไรต่อไปมันไม่ได้มาหาลือกันเขาแค่ต้องการที่แบบว่าจะไปทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วมาพรูฟให้พ่อได้เห็นว่าแบบผมทำได้แล้วพ่อก็ภูมิใจแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกอย่างมันถูกบิดเบี้ยวมาด้วยพ่อแหละที่ไม่ถูกยอมรับหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาครอบครัวไม่รู้ว่าเลี้ยงดูมายังไงบ้างเนาะแล้วก็อาจจะสปอยหรือเปล่าหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ don't know whatever ยังไงก็ตามเลยแต่ตอนเนี้ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันคือเหมือนครอบครัววังเนี่ยวรกุลวาทินเนี่ยยืนอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยแล้วท่านชายฉัตรก็ยืนอยู่ฝั่งนี้แค่คนเดียวแล้วมันเป็นแบบนั้นแล้วคือพอเจอคำท็อกซิกเจอสิ่งที่พ่นไปกลายเป็นปมในหัวใจอีกคำพูดต่างๆมึงเหมือนไม่ใช่ลูกกูเลยถ้าสรุปกันง่ายๆเนาะด้วยความที่ไม่ถูกยอมรับอยู่แล้วหัวใจมีปมอยู่แล้วยิ่งมาได้ยินคำนี้อีกโอ้โหทริกเกอร์ดิก็ทรมาเลยนี่เข้าใจเลยว่าแบบจังหวะที่เขาเดินออกจากพ่อไปแล้วธินกรตามไปนี่นั่งคิดตามแล้วรู้สึกว่าแบบมันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ท่านชายฉัตรเย็นลงได้ทุกคำพูดที่ออกมาจากธินกรชายฉัตรเขาไม่โอเคอยู่แล้วเพราะว่าอะไรคือมันไม่ใช่ไม่ยอมรับไม่ได้นะแต่แรกเขาจะไม่กล้ายอมรับหรือเขาไม่อยากยอมรับเพราะว่าก็พ่อให้ท้ายสปอยลูกคนนี้หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรตอนเนี้ยดูแลแต่ธินกรอย่างเดียวเลยรักเชิดชูธินกรอย่างเดียวเลยแล้วธินกรจะมาพูดกับตัวของท่านชายฉัตรความรู้สึกแรกที่เขาได้รับมันคือการตั้งกำแพงกั้นไม่รับฟังก็มึงเป็นลูกคนโปรดนี่มึงพูดยังไงก็ได้มึงก็คงไม่เข้าใจความรู้สึกของกูหรอกที่กูรู้สึกจากสิ่งที่พ่อให้กูมาเนี่ยความรู้สึกที่มันแบดแย่ๆน่ะมึงไม่มีทางรู้สึกหรอกแล้วคนนี้มาปอบอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าว่ะแล้วมันจะเป็นวิธีไหนวะก็เลยคิดว่าณตอนนี้สิ่งที่เรามองเห็นท่านชายฉัตรมันคือเด็กคนหนึ่งที่ไม่เหลือใครแล้วจริงๆจังหวะนั้นเรารู้สึกเลยว่าเราเห็นเขาไม่เหลือใครเลยเขานั่งเศร้านั่งร้องไห้อยู่คนเดียวจนจังหวะที่ธินกรเข้าไปกอดเขาเรารู้สึกตรงนั้นมันคือจังหวะที่ถูกต้องแล้วแหละแล้วเขาก็พยายามสารภาพความรู้สึกของตัวเองออกมาเนาะว่าเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่ธินกรพยายามบอกว่าทุกคนรักพี่อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นฉากที่เราได้เห็นว่าเขามีความน่าสงสารมากๆเหมือนกันแล้วก็รู้สึกสงสารเขาแต่พออยู่ดีๆมันก็ข้ามไปที่แบบโดนซ้อมอะไรเงี้ยซึ่งจังหวะโดนซ้อมมันมีหลายอารมณ์มากเราพูดถึงในมุมฉัตรทรก่อนเราในมุมมองแล้วเราก็รู้สึกแอบสงสารเขาเหมือนกันเขาเริ่มมีความน่าสงสารจริงๆในตัวเขาแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าให้อภัยกับพฤติกรรมที่เขาทำในอดีตที่ผ่านมาอย่างทำกับภพทีที่ไปทำให้แม่เขาต้องเข้าถึงโรงพยาบาลอะไรอย่างนั้นเราเข้าใจความแค้นเขาดีแต่ว่าด้วยซีเควนซ์ที่มันเรียงมาให้เราได้เห็นเนาะสุดท้ายเราก็ไม่รู้เนาะว่าปมในใจเขามันไม่ได้ถูกแก้ได้ง่ายไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องอะไรมันไม่ใช่ว่าแบบมันจะถูกปลดล็อกกูเจอมาขนาดนี้แล้วกูไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ในหัวใจ
เขาแค่อยากชนะสักครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขายังเป็นผู้แพ้เป็นลูเซอร์อยู่มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะพอดีหรือว่าเข้าไปอยู่หลบในมุมของตัวเองอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่แบบว่าถ้าเขาชนะ1 ครั้งแล้วเขาก็ยิงพยองเหมือนเดิมหรือว่าเขาไม่สามารถวางอำนาจได้เพราะว่าอำนาจมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีชีวิตอยู่ได้แล้วเขาอยู่ที่ไหนคนอื่นก็ยำเกรงเขามันคือสิ่งนั้นเลยเขาเลยไม่สามารถที่จะเสียสิ่งเหล่านั้นไปได้หรือว่าแบบให้ใครมาลดเกียรติลดศักดิ์ศรีเขาลงไปได้มันคือสิ่งเดียวที่เขามีแล้วมันเป็นคุณค่าสำหรับชีวิตเขาจริงๆเพราะอันอื่นในชีวิตของเขาไม่มีคุณค่าต่อใครเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าบางมุมก็เอ็นดูแต่บางพฤติกรรมเราก็รู้สึกว่ามันก็เกินไปที่คุณจะมาทำอย่างนั้นกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยคือเขาก็ขาดความยับยั้งชั่งใจขาดการชั่งคิดอะไรต่างๆมาเพราะว่ามันถูกอะไรแบบเนี้ยบังหูบังตากันหมดเลยบางทีเขามองแค่มุมเดียวอะไรเงี้ยมันไม่มีใครร้ายมาตั้งแต่เกิด 100% หรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าชัดทรนี่คือคนที่เราได้เห็นเลยว่าเขาเป็นคำพูดนี้แหละแต่ว่าพฤติกรรมที่มันทำออกมาจริงๆผมบอกนะเกือบ 100% มาจากพ่อที่ทำกับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยผมโยนให้ครอบครัวเลยสถาบันครอบครัวแหละที่จำเป็นที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เลือกที่จะเทก็ยอมรับก็แล้วกันผลกรรมที่มันจะตามมามันต้องมีอยู่แล้วยังรออะไรที่จะคิดบัญชีอีกเยอะคุณพ่อก็รอก็แล้วกันนะซะต่อมาเนี่ยคือขอมาขยายต่อชัดทรโดนซ้อมนี่คือหน้าตาของผู้ชนะทุกคนเห็นหน้าตาของภพทีปะที่ทำหน้าใส่ชัดทรจังหวะที่เดินมาแล้วพูดแบบพ่อเด้อครับพ่อเด้อครับอะไรเงี้ยมันคือความสะใจเล็กๆในตัวเขาฉากนี้เราให้เลยนะว่าภพทีแม่งทำหน้าทำตาออกมาได้แบบเรารู้เลยว่านี่มันคือสิ่งที่เขาเก็บงำมานานละมันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบเนี่ยกูอยากทำมานานละการแก้แค้นของกูมันต้องเผ็ดแซ่บอย่างนี้แหละหรือว่ามันต้องเด็ดอย่างนี้แหละมึงจะมาทำร้ายกูนะตอนนี้เนี่ยมึงอยากคิดว่ากูจะมาอ่อนมาก้มกราบมึงเหมือนเมื่อก่อนนะที่กูจะเป็นไอภพเป็นบ่าวในเรือนของมึงในวังของมึงเนี่ยมึงอย่ามาคิด มันก็จะมีความอมยิ้มด้วยความแบบเนี่ยมึงเห็นปะการที่มึงได้อยู่ใต้ตีนใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรพวกพี่อาจจะไม่ได้พูดอะไรหยาบคายขนาดนี้แต่ว่าความรู้สึกที่มันแสดงออกมาตักหน้ามันคือแบบถ้าฉันหยุดต่ำกว่านี้มันคือคำพูดดีชอบมากคำพูดดีคือบอกกับพวกพี่ว่าคือแบบว่ามันคือความสะใจเมื่อคนที่สามารถเอาตัวเองมาถือไพ่เท่ากันหรือว่าเหนือกว่าได้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำมานานมันเป็นสิ่งที่ตอบสนองความต้องการเขาคือเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาผูกใจเจ็บมากแค่ไหนแต่เรื่องเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับอดีตมากไหมแต่ว่าผมว่าผลจากการทำร้ายครอบครัวเขามันมีผลมากกว่าในตอนนี้แล้วเขาสามารถที่จะวางอำนาจได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบฉันมาครั้งนี้ฉันไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะฉันมาเพื่อแก้แค้นแล้วอยู่ก็ดูว่าฉันทำอะไรได้มากแค่ไหนแล้วจังหวะที่จะแตะฉัดทอนแล้วฉัดทอนกลัวเลยครับเริ่มทำได้เห็นแล้วไงว่าเฮ้ยอย่ามาเล่นกับพี่นะเว้ยพี่ไม่ได้มาเล่นๆพี่มีของเหมือนกันนะอย่ามาคิดว่าแบบเอาความคิดเก่าๆเดิมๆมาตัดสินฉันนะตอนนี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะยูสามารถที่จะสู่ขิดในวันที่ดื้อได้เลยถ้าเจอฉันในเวอร์ชันนี้ไปมันแบบนี้เลยในตัวของภพทีนะตอนนี้จังหวะคือการเล่นหน้าเล่นตาของเขาเห็นป้าแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเข้าใจเลยว่าแบบทุกคนแค่คิดถึงความรู้สึกของตัวเองที่เวลาเรารู้สึกว่าเราได้แก้แค้นใครสักคนที่เรารู้สึกว่าแบบมันสมควรที่จะได้หลับคนนี้อะไรเงี้ยหน้ามันจะออกแบบภพทีตรงนี้เลยเราถ้าใครจำไม่ได้ลองมาย้อนไปดูมันจะเป็นหน้าแบบนั้นแหละรู้สึกว่าexpression ร้านนี้คือเลิศอันนี้คือชอบมากแต่ว่าซีนที่ท่านชายมาหานวลผมว่ามันก็แบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะในความรู้สึกของการที่แบบว่ามันคงจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นว่าท่านชายเทนกรได้พูดความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ของชีวิตของภพทีหลังจากที่เราต้องแยกทางกันไปเนาะแล้วเขารู้สึกยังไงหรือว่าตั้งแต่ที่นวลพยายามจะห้ามปรามภพทีเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพราะฉันเองอะไรเงี้ยเขาพยายามโทษตัวเองอยู่มากๆอะไรเงี้ยเราเข้าใจได้แล้วเราดีใจที่ภพทีได้ยินเหมือนกันนะอันนี้ในตอนแรกที่เรารู้สึกว่าแบบว่ะเรารู้สึกว่าภพทีก็คงอยากได้ยินคำพูดเหล่านั้นมาเหมือนกันหรือว่าแม้แต่บอกนวลเองถึงแม้นวลจะยืนกรานเลยว่าเขาจะพยายามห้ามปรามลูกชายของตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ไปยุ่งกับฟ้าแล้วไม่ดึงฟ้าลงมาต่ำแล้วอะไรใดๆก็ตามแต่ธีรกรก็พูดไปเลยว่าจริงๆแล้วฉันเองเว้ยที่เป็นคนที่ลงมาฟ้ามันไม่ได้ต่ำลงเพราะใครดึงมาแต่เขาเต็มใจที่จะลงมาเองแล้วมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราดีใจที่ภพทีได้ยินด้วยรวมไปถึงเรื่องของการที่ภพทีได้ยินว่าเขาดีใจมากแค่ไหนที่ตอนนี้เนี่ยภพทีได้เป็นร้อยเอกแล้วในตัวทีของธีรกรหรือว่ารู้สึกเอาใจช่วยในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนมันไปจบกับความรู้สึกที่แบบว่าเขาจะไม่ไปต่อเนาะเขาจะไม่ยุ่งแล้วไม่ทำลายอนาคตของร้อยเอกภพทีอะไรเงี้ยมันก็เป็นในของความรู้สึกแบบถึงแม้ฉันจะรักฉันจะทำให้คนเจ็บปวดแต่ต่อจากนี้ฉันจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วเพราะคุณทั้งสองคนมีอนาคตมีชีวิตที่ดีที่สดใสแล้วฉันในนามท่านชายธินกรเนี่ยฉันก็จะขออยู่ในจุดของฉันก็แล้วกันแบบว่าอย่างน้อยเราก็เคยรักกันในอดีตแล้วเราก็จะไม่ไปต่อแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนแบบมันพูดในเชิงของการที่แบบว่าเราจะพยายามไม่มารีเทิร์นแล้วนะอะไรเงี้ยถึงแม้ภาพที่มันออกมาหลายๆรอบมันจะเหมือนแบบนั้นก็ตามเนาะก็เข้าใจได้
ละว่าแบบในมุมของทีเองอะไรเงี้ยเราก็คงมองว่าพอเขาได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่าพอเรานึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เรากลับมาเจอกันเนี่ยแล้วดูเหมือนมันจะดีขึ้นมันจะมีความรักกันมากขึ้นเราได้พูดคุยกันมากขึ้นความสัมพันธ์เรามาใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกทีแต่สุดท้ายมันก็เป็นจริงไม่ได้หรอวะมันก็จะจบแค่นี้หรอจริงๆหรออะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปในความรู้สึกแบบนั้นได้อ่ะมันก็เลยจบด้วยการที่แบบร้องไห้เสียใจอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราได้ฟังคำพูดต่างๆแล้วเห็นพบทีร้องไห้อยู่หน้าประตูห้องพยาบาลภาพในอดีตมันย้อนมาหมดเลยจากการที่เขาได้รักกันในช่วงที่ผ่านมาหลัง11 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบมันก็อยากให้เขาได้รักกันดีๆแหละแต่มันก็ในจังหวะนั้นมันก็แค่รู้สึกว่าแบบจริงเหรอวะมันจะเป็นไปไม่ได้หรออะไรเงี้ยต่อมาคืออีกฉากที่ชอบมากๆเหมือนกันคือฉากของธินกรวิ่งตามหาภพจังหวะที่ธินกรวิ่งตามหาภพแล้วอ่ะมันทำให้เราได้รู้ว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะรู้ว่ากำลังจะเสียใครสักคนไปอ่ะมันต้องเจ็บปวดแค่ไหนดูธินกรวิ่งนี่แล้วทุกคนจะสัมผัสได้เลยว่าเอาจริงๆนะมันเป็นฉากที่เราได้เห็นในเทรลเลอร์ด้วยใช่ปะแต่อาจจะไม่ได้เห็นยาวขนาดนั้นแต่ผมก็รู้สึกว่าเราเคยเห็นมาก่อนแล้วมันจะเป็นยังไงดูเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าเราพอเก็ตแล้วว่าซีนนี้มันเล่าอะไรอ่ะแต่มันไม่ใช่เลยเว้ยพอมันมาเห็นซีนเนี่ยจังหวะที่ธินกรกำลังวิ่งมามันทำให้รู้สึกแบบเมื่อเราซิงก์กับธินกรเสร็จปุ๊บอะมันทำให้รู้สึกว่าแบบเขาวิ่งมาด้วยความรู้สึกที่แบบว่าคนที่อยู่บนรถนั้นน่ะถ้าเป็นภพทีที่กำลังจะไปก่อเรื่องอันนั้นน่ะคือเขากำลังจะไปตายอ่ะเข้าใจปะแล้วเราไม่รู้เหมือนกันเราจะยั้งเขาทันไหมหยุดเขาทันไหมเลยวิ่งมาด้วยความหวังที่มันเป็นความหวังลิบหลี่เหมือนกันในจังหวะนั้นเพราะว่าธินกรเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้มันจะทันไหมมันจะเกิดเรื่องอะไรไหมอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าแบบคนที่เรารักอ่ะเขากำลังจะไปแบบตุยอ่ะแกเก็ตป่ะแล้วจังหวะนั้นพอเราได้เข้าใจแบบนี้แล้วโอ้โหการวิ่งของธินกรมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆกับครั้งสุดท้ายมันเหมือนกับความรู้สึกของอารมณ์หลายๆอย่างมันแบบมันคือการอ้อนวอนขอร้องอ่ะว่าขอร้องขอได้ไหมขอให้ได้เจอเธอได้ไหมเธออย่าเพิ่งไปนะได้โปรดอะไรเงี้ยแบบขอร้องขอให้ได้เจอพบเธออะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่เขาได้เจอกันมาเลยเข้าใจได้ว่าแบบถ้าธินกรจะเข้าไปก่อนอะไรเงี้ยมันคือแบบเหมือนเขาเซฟชีวิตของคนนี้ได้เนี่ยถึงแม้ตอนนั้นเขายังไม่รู้เนาะว่าแผนมันถูกยกเลิกแล้วอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจได้ว่าแบบมันเป็นอีกซีนนึงที่ผมรู้สึกว่ามันอิมแพกมากอะสำหรับผมนะผมรู้สึกผมสัมผัสถึงความรู้สึกของธินกรได้ว่าจังหวะที่เขาวิ่งอะมันมีอะไรหลายอย่างในหัวใจเขามากหรือว่าแบบในหัวเขาหรือในความรู้สึกเขามากๆเลยอะแต่จังหวะโดนยิงนี่ก็ช็อกอยู่เพราะถ้าชายฉัดมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวน่าสงสารก็เปลี่ยนอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแต่ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงความรู้สึกของภพนิดนึงเนาะต่อมาที่เขาบอกว่าแบบทีมหัวก้าวหน้าเขาจะไม่ยอมล้มเลิกแล้วเขาต้องรีบทำให้สำเร็จให้ได้อะไรเงี้ยถ้าเราเป็นภพทีเนี่ยเราจะเลือกอะไรตอนเนี้ยอุดมการณ์หรือว่าหัวใจเพราะว่าฉากของการที่เขามาเล่าให้กับจันทรฟังเนี่ยว่าเขาก็ไม่อยากที่จะโกหกกับคนที่มีบุญคุณกับเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราเข้าใจได้เลยว่าตอนนี้ภพรู้สึกยังไงจนกระทั่งรู้สึกว่าแบบเราคิดไปถึงความรู้สึกของภพที่อยากจะเลิกทำเลยปะแบบว่าตอนเนี้ยชีวิตมันยังไม่ทันได้มีความสุขได้ดีเลยมาเจอเธออีกครั้งก็ดูเหมือนจะมีความสุขอะแต่ก็ต้องใช้เธอเป็นเครื่องมือแล้วแบบไม่ได้ทำตามหัวใจตัวเองสักทีอะไรเงี้ยหรือบางครั้งเราแค่ยอมแพ้ไปแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็แค่เท่านี้แล้วเราแค่รู้สึกว่าเราเห็นความ guilty ความรู้สึกผิดที่เขามีต่อธินกรอยู่ด้วยแล้วแต่อีกมุมนึงมันให้ความรู้สึกของเราอีกอย่างหนึ่งว่าแบบถ้าภพทีล้มเลิกอุดมการณ์ตอนนี้แล้วพยายามที่จะเก็บแค่ความรู้สึกดีๆหรือว่าความสุขของตัวเองในช่วงชีวิตนั้นแค่นั้นมันได้ไหมในเมื่อหัวใจมันต้องเจ็บปวดขนาดนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะโกหกคนที่เขารักหรือว่าทำร้ายคนที่เขารักตอบแทนด้วยการที่แบบว่าเข้าหาเพราะว่ามีแผนการอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเราเห็นได้ถึงความรักความแบบ appreciate กับท่านชายธินกรในตัวของเขามากๆอะไรเงี้ยถ้าออกจากคณะหัวก้าวหน้าไปใช้ชีวิตธรรมดาไปเป็นทหารคนหนึ่งทั่วๆไปไม่ต้องทำอะไรได้เจอกันก็ดีก็มีความสุขหรือว่าก็ใช้ชีวิตอยู่กับหัวใจที่รักเธอต่อไปโดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเหมือนแบบยกทองขาวยอมแพ้แล้วอะไรเงี้ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราเห็นถึงความเจ็บปวดหรือว่าความเหนื่อยล้าอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเราเองก็ได้ที่อยากยอมแพ้ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจความรู้สึกของเขานะที่แบบเขาก็ไม่ได้อยากทำอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะอันนี้เท่าที่คิดนะว่าบางทีอ่ะภพอาจจะเลิกทำก่อนที่ธินกรจะรู้ตัวอีกถ้าความแตกนะธินกรกับภพทีจะเป็นยังไงถ้าทั้งสองคนอ่ะรู้ซึ่งกันและกันว่าอย่างภพทีตอนเนี้ยเริ่มเข้าหาหลังๆเนี่ยเริ่มเห็นชัดเจนแล้วแหละว่าเข้ามาเพราะว่ามีจุดประสงค์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเนาะเมื่อเจ้าเมื่อนายเขาจับได้แล้วอะไรเงี้ยพอจะรู้ทรงแล้วมันเลยเห็นได้ชัดเจนมากมันจะเป็นยังไงผมว่ามันมี2กรณีว่ะคือภพทีเลิกไปก่อนที่ท่านชายจะ
รู้ตัวหรือว่าแบบว่าเขาไม่อยากทำร้ายคนที่เขารักละเขาก็เลยไม่อยากที่จะเป็นคณะหัวก้าวหน้าหรือว่าแบบรับผิดชอบในหน้าที่ที่จะต้องไปหลอกคนที่เขารักแล้วก็เลยล้มเลิกแล้วก็ขอโทษทุกอย่างแล้วก็กลับไปรักกันหาทางสักอย่างให้รักกันได้หรือตัวของธีรกรเนี่ยก็จะไม่ได้โกรธภพทีขนาดนั้นเพราะว่ารู้เข้าใจเหตุผลของภพทีแล้วก็รักในตัวภพทีมากกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าในกรณีของการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนอ่ะท่านชายธีรกรอ่ะไม่เคยที่จะดีเฟนต์เพื่อตัวเองเลยสักครั้งแต่เขาจะดีเฟนต์ทุกอย่างกับภพทีด้วยความเป็นห่วงเขาไม่อยากให้ภพทีต้องเจ็บปวดต้องเจอสิ่งที่เลวร้ายมากกว่านั้นสิ่งที่เขาเป็นห่วงมากๆจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าวังวรากุลวาทินระเบิดตุ้มหายไปเขาไม่กลัวหรอกสำหรับธีรกรที่ผมเห็นนะผมรู้สึกแบบนั้นนะแต่ว่าสิ่งที่เขากลัวคือคนที่เขารักอย่างภพทีเนี่ยต้องมาเจ็บปวดอาจจะถึงขั้นจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ยเขากลัวแบบนั้นมากกว่าคืออยู่ยังไงก็ได้อ่ะแต่ถ้าจะมีเธอฉันก็ยังอยู่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นประมาณนั้นอ่ะผมคาดเสือผมมองเห็นตรงนั้นมากกว่าที่เขาจะรู้สึกไม่โอเคต่อต้านการหัวก้าวหน้าของภพทีอะไรเงี้ยมันเป็นในทรงนั้นมากกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อในตรงจุดนี้ต้องรอลุ้นต่อไปแต่เอาจริงภพทีก็ไม่กินเส้นกับว่าที่พ่อตายจริงๆแหละคือเหมือนกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องของท่านชายธีรกรกับตัวของภพทีว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงแต่ว่าท่านพ่อคนนี้เนี่ยเขารู้ไงแล้วภพทีนี่คือแบบเอาเรื่องมากเจอหน้าเมื่อไหร่ก็เอาละเหมือนหยอกล้อประชดเอาแต่เรื่องนี้แหละไม่เอาเรื่องงานไม่เอาเรื่องปฏิวัติไม่เอาเรื่องอะไรผมมาเจอเพราะว่าผมคิดถึงไงมาเจอเพราะว่านู่นนี่ไงความรักอะไรใดๆว่ามันไปในทรงนั้นหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแล้วถ้าเขาต้องได้มากินดองกันจริงๆเนี่ยมันจะอยู่กันยังไงวะคือพ่อเนี่ยจะยอมรับในตัวภพทีกันยังไงทีแรกเนี่ยแค่คิดว่าจังหวะที่ท่านชายธีรกรโดนพี่ตัวเองยิงเนี่ยผมมาคิดอย่างหนึ่งนะว่าอุ้ยหรือจังหวะที่เขาอุ้มรอเนี่ยเดี๋ยวพ่อของธีรกรเนี่ยจะมาเห็นแล้วแบบเฮ้ยเห็นว่าภพทีน่ะช่วยธีรกรก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีความรู้สึกมุมมองที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เกือบจะต่อยเขาเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วมันจะไปดีกันยังไงวะในเมื่อลูกเขยก็ปากแซบอยู่ใส่พ่อตาอะไรเงี้ยพ่อตาก็ไม่กินเส้นไปรอดูนะว่าพอได้กินดองกันแล้วเนี่ยท่านชายธีรกรกับภพทีถ้าได้อยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นในกรณีไหนอันนี้เราก็ต้องมาลุ้นดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องให้ความปากดีปากแซบของพระเมรุเราอยู่เหมือนเดิมแต่ก็รอดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปผมว่าเรื่องมันก็คงจะวุ่นวายขึ้นไปเรื่อยๆแหละแต่ว่า EP หน้าก็ดูเหมือนจะเป็นการเปิดความรู้สึกอีกรอบนึงเนาะให้ชัดเจนไปเลยว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะมันก็ลืมกันไม่ลงหรอก11 ปีมาเจอกันแล้วมันขนาดนี้มันประเด็นนี้มันไม่อยากพูดถึงแล้วเพราะว่ามันเห็นชัดเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบมันเข้าใจกันอยู่แล้วว่าเขารักกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รอดู EP ต่อไปก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนดูแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีประเด็นไหนที่อยากคุยเพิ่มเติมอยากเสริมอะไรเงี้ยอาจจะคอมเมนต์หรือว่าทำเป็นคลิปสั้นออกมานะครับก็เอาไว้รอดูกันใน EP ต่อไปก็แล้วกัน EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในอรุณรุ่ง EP ต่อไป EP นี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย